ามสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็มาทำการทดลองในรายวิชาฟิสิกส์ค่ะ ในหัวข้อคลื่นและเสียงค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนะคะ1ค่ะคัตเตอร์ค่ะ2นะคะเทียนไขค่ะ3นะคะไฟเช็คค่ะ4นะคะขวดพลาสติกค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำการทดลองนะคะขั้นที่1นะคะใช้คัตเตอร์ค่ะตัดบริเวณท้ายขวดให้มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะขั้นที่2ค่ะจุดเทียนไขค่ะส่วนขั้นต่อไปนะคะจะถือขวดในลักษณะนี้นะคะตกบริเวณท้ายขวดนี้นะคะแล้วสังเกตดูลักษณะเปลวไฟนะคะเฮ้ยเปลวมันไหวอ่ะแต่แล้วเปลวไฟมันไหวได้ยังไงล่ะเพราะเสียงนะคะเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุค่ะเมื่อวัตถุสั่นนะคะจะทำให้อนุภาคต่างๆนะคะสั่นไปด้วยค่ะเมื่อเสียงนะคะเคลื่อนที่ผ่านความดันอากาศนะคะจะทำให้ความดันภายในอากาศนะคะมากกว่าความดันในบรรยากาศค่ะนั่นก็คือความดันเสียงนั่นเองค่ะ